มื้อนี้ปูกับตามว่าสิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งไห้เบิ่งหน้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวดูเอาบ่ล่ะเต็มตัวน้ำขึ้นคาดแข้งค่ะพี่น้องป๊าดน้ำแตกแข้งเอ้าไผสิลอยได้เร็วกว่ากันเอ้าน้ำลดหลายเนาะเนาะคือโดดยุ่งเยงอยู่ค่ะมือนี่แห้งจังบ้านหน้าผ้าสุขสวัสดีค่ะครับมื้อนี้ปูกับตามว่าสิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งไห้เบิ่งหน้าค่ะพี่น้องแต่ว่าก่อนเฮาสิไปเลาะเบิ่งน้ำเฮาสิยามตรงหน่อยเฮาก่อนเนาะค่ะเป็นจังได๋เฒ่ามาเบิ่งบ้านนี่เมื่อคืนเฮาบ่ได้มายามเนาะค่ะพี่น้องฝนตกแห้งค่ะป่าใช่ละมองเปิดเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องปลาเข็งคักแม่เลยสุดยอดเลยปลาคอหน่อยก็ลายปลาคอหน่อยก็มีไปเขาเอาขึ้นเฮาไปจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนเนาะค่ะพี่น้องมันสิบ่ได้แก่ต้นนั้นก่อนบ่เฒ่ามื้อนี้เฮาเอากระมังมาเลยเนาะปลาเฒ่าต่ำส้มเลยบ่เฒ่าอึ๊บโอ้ยมันสิล้มนี่เลยเฒ่าเดี๋ยวอุ้ยช่วยหล่นกระมังเฒ่าเดี๋ยวช่วยทุลักทุเลแห้งค่ะพี่น้องค่อยๆค่ะเดี๋ยวออกข้างนอกจับไปก่อนเดี๋ยวเอาไหมค่อยๆเด้ออย่าบิ่มลงแห้งเด้อค่อยจับมือเดียวพ่อกระโดดออกแน่เหลือน้ำนะเอ้าโอ้พี่น้องเอ้ยมือเดียวทุลักทุเลจับเลยไปนะเจ้าจับไปเด้อขอสิเทพี่ไงเจ้าจับกันละมั้งจับเลยขอย่านะขวมมะหล่นไปแล้วมั้งขนาดเด็กออกจะเครื่องนึงเลยมันก็มีปลาโคเนาะนี่จะเป็นขนาดขนาดมันนี่เดี๋ยวดูออกบ่ล่ะเต็มตัวมั้งใส่แง่พี่เบิร์ดปีแล้วเจ้าเนี่ยให้ออกให้เถอะนี่คือเราคือเพียบมือเดียวเดี๋ยวใส่เราหูกระมังเขาป้าเอาปลาขึ้นเตื้องเราเขาตามจังน้ำมัดอันนี้โอ้ยหันใส่กันหันใส่กันได้แบบนี้เลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถือว่าต้องสีเทาพี่น้องไปเข้าต้นกับปลาไปก่อนปลาเข้าค่ะพี่น้องนี่ตะปะเข็งอ่อยต่อยค่ะซ้ำกันละมั่งนึงเลยปลาคอหน่อยกับมีดอกมาเดี๋ยวเขาเอาปลาไปเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวมันสีทับกันตายเนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ใส่ก้อนเท้ามันสีโดดออกเอาอันนี้ให้มาปิดก่อนนะคอยไปแล้วเหรอเด้อคนโบอวยโหลดก่อน
ว่างมันดีดตาด้วยค่ะประเดี๋ยวต้องเข่าแล้วแนวนี้จัดการเลือกก้อนห้อนไม่ทั้งเทิงเลยเนาะเดี๋ยวเอาทั้งเทิงพอหน่อยนี้เอาไปลงสาได้ไหมท่านหน่อยแห้ง เดือดกับตัวเงี้ยเป็นยังไปชิงนี่ บ่ ที่เดือดไปปล่อย อ่ะจัดการใส่ตัวใหญ่สิไว้ทาใส่เงียบบ่ตัวหน่อยเอาไปเทียบประแดงเนาะ โอ้ตัวนี้ตัวเงี้ยนะหางหลด ล่างเล่เนาะเจ้านี่เนาะ นายพูดว่าเลือกที่ตัวนี่บอกไว้ แบ่งแล้วหนีเครื่องนึงเถอะนี่ประคองมาเดี๋ยวเอาประคองเถอะพี่น้องเลยอู้ปลาโลดเขาตั้มนี่ หลุด ปลาพี่น้อง พอได้เห็นโดนนะตัว เราก่อนเฮาเห็นแบบมันตายเนาะอันนี้สดๆเลยค่ะพี่น้องอู้ปิ่งปลาโลดนี่สุดยอดแห้งเลยค่ะพี่น้องเลยเนี่ยโอ้บ้านเฮายังมีปลาโลดอยู่เนาะว่าสิเฮ็ดปลาย่างเลยถ้ากินมันก็บ่คือดอกเนาะค่ะพี่น้องปลามันมีแต่ตัวน้อยๆค่ะคั่วก็สิคั่วยากค่ะส่วนมากมีแต่ใส่จังซี่เนาะเดี๋ยวเฮาสิคัดออกค่ะพี่น้องม่วนตัวน้อยๆนี่เนาะส่วนมากเป็นปลาน้อยค่ะปลาคอนี่เฮาสิคัดลงไปปล่อยสาเฮาเนาะเฒ่าเนาะจ้าระเบิดบัดนี้ละสาบัดนี้ ม่วนปลาเข็งนี่เฮาก็สิคัดแล้วก็เอาไปฝากแม่ป่าเนาะไปให้แม่ป่าเฮ็ดปลาแดกค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวมันสิทับกันตายก่อนเนาะไปเฮานั่นบ่เฮ็ดดอกเฮาถ่ากินน้ำยายเนาะ เอาที่อุดร เฮาถ่าไปเอาน้ำแม่อยู่อุดรค่ะ แม่เฮ็ดปลาแดกแซ่บป้าหาเดี๋ยวเอามื้อนี้ไปปล่อยลงสาก่อนป้าแล้วจังมาคัดปลาค่ะพี่น้องเดี๋ยวคัดปลานี่แล้วปูสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งน้ำเนาะค่ะมันเป็นจังได๋แน่ฝนตกเบิดคืนเนาะค่ะมาเอาปลาไปปล่อยเนาะ นี่จริงมันไป โอ้ยโดดออกแล้วโอ้ยอย่าดินแห้งแล้วดิล่ะฝนหมดมาอีกแล้วมันจะบนนอกน้ำมันบ่น้ำอันเดียวกันเบิดตอนนี้ เพิ่นลองลอยเพิ่นปล่อยไว้ว่า ไปนี่ ม่วนตายก็เป็นอาหารของม่วนเป็นเนาะ ดูนี่เด้อไม่ต้องไปทางอื่นสีนาพ่อกัน เปล่าใหญ่เด้อว่าติ ก็ไง ไปเอาไปคัดปลาต่อค่ะพี่น้อง ขัดไปขัดมาพ่อปลาไหลที่หาโตพี่น้องโอ้ยเจอชิวอนไทยพี่น้องเบิ่งอีกก่อนจะได้ตุ่มนะนี่ ก็เท่าก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่แล้วเนาะ คงครับเข้าสิขัดต่อไปสิเง่าไก่ น้ำขึ้นค่าแข้งค่ะพี่น้องป๊าดน้ำแตกแกงลวดถนนเลยค่ะ ฟังทั้งนี้เล่นน้ำแล้วค่ะพี่น้อง อู้น้ำใสดีแห้งเนาะโอ้จับเอาหลานน้ำเด้อแถวเด้อ ต้องไปไก่ใจลูกนะ เอามาเอาไม่คอยถอดเกือบรถเป็นยังล่ะเถาตามเห็นบอลนี่ร้านหน่อยถอดเกือบแล้วเด้เด็กย่างไปไก่ๆนะตามนะตามจับเอาแขนเด้อ เคยมาหลายว่าหลาย บ่ถ้าเล่นได้อยูลูกเล่นวิน้ำมูนี่มองทางแค่นี้เนาะเราอย่าไปไก่น้ำลึกกับพ่อป้าดน้ำหลวดเลยค่ะพี่น้อง ปล่อยเลยหามา ไปเบิ้งหน่อยน้ำแข่งกันเบิ้งไปไถสีเร็วกว่ากันไว้เอาล้านต่อให้หน้าบ่เดียวนี่ เอาไถสีลอยได้เร็วกว่ากันเอาแซง
งแล้วเว้ยแซงแล้วเว้ยโอ้ยพี่น้องเลยน้ำใสๆค่ะมองที่เฮาเล่นน้ำกันอยู่นี่มันเป็นทางเกียนเนาะค่ะพี่น้องทางน้อยๆดอกค่ะน้ำบ่เลิกเนาะ ท่วมเขาเลยฟังข้างหน้าตาหน่อยกับบ่เหลือแถวตามค่อยว่าโอ้เย็นแฮะกันหน่อยถ้ากันหน่อยกระโดดขึ้นมาต่ำนี่กันหน่อยปิวเลยได้ลูก นี่ละน้ำแตกแกงสุดยอดเลยฝนบ่แห้งดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำนี่เป็นน้ำที่ไหลสะสมมาจากช่วงบนเนาะเอาเล่นน้ำเอาเฮ้ยลอยเอา ร้อยเมื่อวานนี้ ไปลูกไปลอยไปเลยโดดไปเลยลอยเลยบัดคือบ่ไป มันติดพุ่งน้ำใสดีให้เนาะน้ำลุกโอ้น้ำแต่แกงหลวดขึ้นมาจนห่อสาเลยค่ะไปห้าวสายลุย รีบจีบโอกาสมาทำเนาะนี่จีไปได้ยี่บ่ละลูกซาลอกโขได้ลอกโขสายลุย กล้ามายี่บ่ล่ะโอ้ยคนสวยของป้าลูกป้าคอยงางเฮ้าซาอายบ่ได้ได้ผุนลิจีก็เป็นสายหนาลากเนาะ แต่ว่าไปน้ำมันก็น่าจะกิน ไปผ่านยางเบิ่งไฮเบิ่งหน้าเฮ้าเบิ่งน้ำแตกแกงก็ดีเด้อเนาะบ่ดงยางเนาะ ถ้าพี่เชี่ย ผีอะไรนะ พี่เชี่ย ค่ะผีเสี่ยวสันค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยตัวนี้ท่ายังนี่ท่ายังนี่ ถ้าหมา ท่าหมาคอยมากท่าผีเสี่ยเจ้าหน้าเถอะฝนเป็นฝอยๆเลยเนาะคอยว่าน้ำน่ะมันท่วมลีเถา นั่นแหละ เนาะ ไม่พูดได้หรอก ท่วมลีแน่นอนเพราะว่าแต่คันเทน่าก็ยังซ้ำนี่ลีมันก็ระดับเดียวกันกับคันเทน่าเป็นคู่ห่วยฮะปะสนะครับ ไปเบิ้งเงินห่วยทั้งหุ่นก่อน นะไปเบิ่งข้างหน้าเฮา ตรวจสอบเบิ้ง ตั้งพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งหน้าเมืองในเมืองไทยเมืองหน้าเนาะค่ะเนาะ
สะดุ้งนี่ยกบ่ได้แน่นอนค่ะน้ำท่วมไปเลยเนาะตอนแรกคิดว่าสิมายกสะดุ้งนาลี เรียบร้อยค่ะพี่น้องไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำฟังทางห่วยสมโหงคุณเนาะไปถ้ามีเท้าโลโคมันถ่ายอยู่หุ่นก็หนองคุณยืนแนมซะล้ออยู่หุ่น เดี๋ยวยามรีดดีนะ มันจะลงเลยมันจะลงเลยอยากเลยหนาเพื่อหอดเลย โอ้ยไปหอดเครื่องทางได้กลับมาผู้คุมกันได้ น้ำมันรั่วแล้ว ว่ามันหนามันดีนี่หรือเปล่า บกาได้ยังวะจ้ายานน้ำ ว่าลงไปน้ำเลยบ่ ไปตะอายหอนีก็พากันกลับ ไม่คิดว่า ไปเฮา แล้วพวกเพื่อนว่า ขวดเป็นน้ำเมย์อยู่บ่ ไปเฮาไปเบิ่งหน้าคุณโอ้ไปหยังพ่อลุง โอ้ยรออะไรมาใส่หรอ โอ้อย่าไปใกล้น้ำเด้อจ้า มันใส่เบ็ดไว้นี่ เรียบร้อยแล้วพี่ขาน้ำลดแล้วเขาเอ้ยน้ำแห้งแห้งค่ะขึ้นค่ะแห้งเดินพาพี่น้องไปเบิ่งตอนเท่ากันเรียบร้อยค่ะพี่น้องตรงหน่อยเฮาขาน้ำลดบุญละเนาะเฮาเนาะจังสิได้มาแต่งมาแปลงใหม่โอ้น้ำขึ้นคักแฮะน้องใส่เบสเท่าต่ำก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ผมเอามันจะหลับไปน้ำเนี้ยนี่ เนาะมันคือผูพัดเป็นน้ำเนี่ยวะโอ้ยว่าสิผ้าพี่ผ้าน้องไปเบิงน้ำทางฝายน้ำหล่นค่ะ พี่น้องว่าน้ำมันขนาดไหนเนาะกับไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องต้นไม้หล่มขวางทางเลยเนาะค่ะ ข้างหน้าก็น่าสิมีอีกอยู่เนาะค่ะตอนนี้ก็ยืนอยู่ห่วยค่ะหมองที่เฮาเคยใส่เบสเนาะเถาเนาะค่ะน้ำอยู่แถวบ้านกะซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง กะ ออกหวยแท้ พอดีคู่หวยฟังนี่มันสูงเนาะค่ะพี่น้องน้ำกะบ่ได้แตกมาฟังทางสายมือปันใดเนาะก็มีพี่น้อง FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาค่ะแล้วก็มีพี่เพิ่นโทรมาถามข่าวๆเนาะค่ะเพิ่นว่าทางอุบลอวมแห้งว่าสันพายุโนรูเนาะค่ะกะปูกับต่ำบ้านบ่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่ค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้หนาห่วงปันใดมีแต่น้ำแตกแกงธรรมดาซ้ำนี่เนาะเถาเนาะจ้ะกะขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่ถามข่าวเขามาเนาะคลิปนี้ปูกับต่ำกะสิจบอยู่กับบรรยากาศน้ำห่วยนี่ละเนาะเถาเนาะค่ะคิดสว่ามือนี่ปูผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิงบรรยากาศน้ำแตกแกงค่ะพี่น้องน้ำไห้น้ำหน้าเนาะ บรรยากาศน้ำต้นหวย น้ำล้นห่วย แก่ เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะที่ติดตามและรับชมเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าบ้านหน้าผ้าสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พักก่อนเฮาอุ้ยเห็นอยู่บ่ปลากระโดดนั่นอยู่ว่างหันน่ะปลาโคตัวบักใหญ่เลยโอ้ยน้ำรถเจอกัน